สวยไม่เผื่อใครปาง กรรณรัตน์ เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยเคยเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสายการบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันตั้งแต่พ.ศ. 2553 ถึง 2564 ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระโด่งดังจากรับบทแม่หญิงจันวาดในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสสำหรับปราง กรรณรัตน์ วงศ์ขจรไกรหรือเลดี้ปราง ล่าสุดปรางได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองอวดความสวยโดยภาพนี้เธอยืนโพสท่าอยู่ริมชายหาดหลังจากนี้ที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายรวมไปถึงพระเอกคู่จิ้นอย่างฟิล์มธนภัทรได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าอ๋อที่ตื่นแต่เช้าเหมือนจะแอบล้อปรางนิดนึง